จากโครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีวันนี้เรามาตามรอยพ่อกันต่อที่จังหวัดสมุทรสงครามกับโครงการปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่งอกชายฝั่งทะเลโครงการที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำสัตว์ป่านกทะเลชนิดต่างๆและเป็นแนวป้องกันคลื่นลมทะเลที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอีกด้วยตอนนี้โรสอยู่ที่พื้นที่งอกชายฝั่งทะเลค่ะพื้นที่งอกชายฝั่งทะเลก็คือพื้นที่ที่เกิดการตกตะกอนดินทรายทับถมหรือว่าดินทรายเนี่ยพัดเข้ามาจากทะเลทำให้เกิดการตื้นเขินแล้วก็เกิดเป็นพื้นที่งอกออกมาใหม่นั่นเองค่ะในอดีตนะคะจังหวัดสมุทรสงครามเคยมีป่าชายเลนกว่า 80,000 ไร่แต่ต่อมาเนี่ยลดลงเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินค่ะแต่ต่อมาชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของการอนุรักษ์และก็การใช้ประโยชน์ของป่าชายเลนอย่างยั่งยืนอันเป็นแนวทางตามพระราชดำริในเรื่องการปลูกป่าชายเลนและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจึงได้มีการเริ่มโครงการปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่งอกใหม่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534ในพื้นที่ตำบลคลองโคนซึ่งปัจจุบันมีป่าชายเลนที่มาจากการปลูกป่ามากกว่า 2,500 ไร่เลยค่ะเห็นได้ว่าเนื่องจากความสมบูรณ์เหล่านี้มันทำให้เกิดผลดีกับมนุษย์ก็คือทำให้พวกเราได้มีอาชีพอย่างเข้าใจง่ายๆเลยปลาชายเลนเป็นแหล่งโปรตีนขนาดใหญ่เลยไม่ว่าเป็นกุ้งหอยปูปลาทรัพยากรพวกนี้ล้วนแต่ปลาชายเลนทั้งนั้นจุดนี้ที่เราอยู่นะคะจะเป็นจุดที่ชาวบ้านเนี่ยเก็บหอยแครงกันนี่ตรงนู้นกำลังเก็บอยู่ถ่ายไปเลยแล้วก็ตรงนี้นี่พระเอกของเรานะคะคุณลุงโอ้คุณลุงเก็บมากี่ชั่วโมงคะวันนี้3 ชั่วโมงเหรอคะได้ประมาณกี่โลแล้วคะเนี่ย2 โลนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ100 กว่าบาทและความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้เองนะคะก็คือสิ่งที่พวกเราประชาชนได้รับจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากที่นี่ตั้งแต่ความอุดมสมบูรณ์ไปจนถึงรอยยิ้มของผู้คนก็เริ่มต้นจากการทรงใส่พระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งทำให้ความอุดมสมบูรณ์นี้แผ่ขยายกลายเป็นผืนป่าใหญ่สร้างความสุขใจให้กับปวงประชาใต้ร่มพระบารมีของพ่อตามรอยพ่อด้วยความตั้งใจลูกจะทำให้พ่อภูมิใจและพ่อยิ้มได้